หนาวโอ้ยมาสมัครเด้เรียนอีกเถอะบ่นี่เถอะตายโอ้ลองใหม่เลยใช้มันก็เฮาก็ตัวรถตัวเล็ดตัวเดสบายดีและสวัสดีพี่น้องเอจีทุกคนนะกับผมคอยประเกตบ้านหน้าตามที่เคยพี่น้องอยู่ในป่าคือเก่านะแต่มื้อนี้เช้ามาฝนตกหน่อยตกตั้งแต่ตีสี่แต่เดี๋ยวนี้ก็ยังพันตกอยู่ตอนนี้ฝนกำลังตกอยู่พี่น้อยแต่ค่อยนี่ตื่นมาจึงออกไปหาลาเช้าคือเก่าว่าจะมาหรือบ่นะเช้าเดี๋ยววันนี้ถ้าลุ้นติดตามครับชมกันอีกทีนึงทางทีมงานกระเพราตัวไผ่อยู่มันหนาวแห้งฝนมันตกผิงไผ่ก่อนจังหน่อยก่อนจะออกไปมันลงบ่เฮ้ยอ้ออยู่น้ำมันน่ะน้ำยาปลาปั๊บสังคงไปพี่น้องเอาหาลาเช้ามันนี่ฝนกระตกอยู่นะแต่บ่ชนอาหารละเช้ามีนกกุ้มไห่คนใดพี่น้อยเอาย้ายบอดมาพี่ก็เจออีกกุ้มไห่นะก็เอาก็จะออกไปหายิงเลยตอนนี้คอยก็มาห่อกระบอกเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องกระบอกก็ยังบลายนะมาเพิกกันไหนแต่ก่อนฝนก็ยังไม่เศร้ายากกระบอกกันพี่น้องไปเบิ้งกันเดี๋ยวนี่หันดีแต่ก็แม่งกันไหนอย่างนี้ละฟาดแต่คนจะนี่ข้างหัวพวกเรามันอยู่โอ้แต่พี่น้องเอ้ยหาพลังอยู่ขาวๆมันละบ้าเจอแล้วพี่น้องเจอแล้วได้มานะพี่น้องตัวหนึ่งตัวแรกเลยตัวแรกแม่งกระแตมันนี่พี่น้องตัวใหญ่เลยใหญ่เลยชกมาแล้วพี่น้องเอ้ยมาแต่เช้าเลยวันนี้มาตอนฝนตกเลยนะโอเคได้แล้วพี่น้องฝนก็ยิบอยู่จะไปเพิกต่ออีกวันนี้หลังจากนั้นก็คนเดินแล้วจะไปกุมไห่เลยพี่น้องเพราะว่ากุมไห่นกหลายแต่ตอนนี้ยังเพิกต่ออีกนะพร้อมดีฝนเลยดีฝนก็ผมมากระบอกอย่างพี่น้องหนาวเลยพี่น้องอากาศทางแห้งฝนกระตกไฟดังไฟอยู่พุ่มไม้นี่นะออกไปบ่ได้หนาว
ใส่กระหมดแล้วเข้าป่าช่วงหน้าหนาวพี่น้องเอ้ยรับฝนตกพอดีดังไฟอยู่โคนไม้เลยนะพอเฮ็ดนะกระดังไฟยูเตอร์มันนี่ดังไฟก็ดีโก้มาให้พี่น้องเอ้ยนี่มาให้ก็เพิกนกกินมาให้เลยบุระเถิงผู้พี่น้องยิงกินตกออกมาแล้วนะเถิงผู้ฟางไม้ดูกระโตงพี่น้องเอ้ยยังอยู่ทอรอทารุนอีกพี่น้องพระนั่งก่อนแต่นั้นนะนี่พี่น้องนกของก็ได้ตัวหนึงก็ยิงหมุนมาแล้วพี่น้องเอ้ยนี่มันนี่เราจะหามาบ้อนก่อนมันนี่เพราะว่าสายละนกตรงตัวหนึงทั้งรถตัวที่สองก็เป็นตาเอาพี่น้องเอ้ยเบิ่งก่อนนี่พี่น้องตัวที่สองก็นี่หิวสองตัวนะอันนี้เดี๋ยวมาละมาบ้อนก่อนมันนี่พี่น้องมาบ้อนก่อนมันนี่ยิงเข้าแห้งละสายละมาตั้งแต่เช้าบ่ายโมงแล้วพี่น้องเอ้ยพี่น้องหากมาบ่อมันที่เรียบร้อยนะนี่เป็นคูปลาเฮาทางทีมงานเขานอนพิงไผ่อยู่หนาวมาคนวันเบิ้นสองคนแนวทันมากพี่น้องเอ้ยหายอยู่กินท่าเขาเลยทีมงานเราก็มาครบหมดเรียบร้อยโอ้ผ่านมันก็มาแล้วเบิ่งก็ได้นกตัวหนึงเบิ่งก็ได้นกนี่แล้วก็กระแตค่อยปีงมาที่เรียบร้อยเนี่ยพี่น้องแต่ได้มาเมื่อเช้านี่ส่วนนกในผ่านเพิ่น
กปลาได้นกสองโตนะดาด โมชนลกคนอยู่ มันโลด มาหาอยู่กินเลยบัดนี้ เอ้ยงาคนเอิบ เอาหาอยู่กินได้นกมา2ตัวนะพี่น้องนายพรานทุนไผ่เพิ่นก็นายพรานบรรณาเพิ่นก็ได้มาตัวหนึงเอาหาจะได้หาอยู่กินเลยบัดนี้ครบทีมละมาหมดละหลังจากกินแล้วเราก็มาหากินจ้ะแกงพี่น้องโคนะแกงโคทำเดียวนก2ตัวเป่าตัวหนึงตรงตัวหนึง เขาง่ายแล้วก็มือได้นี่เขาเสา นี่พี่น้อง2ตัวนกนี่เลิงห้อยอยู่เลยนกเป่านี่มันมั่นพี่น้องเอ้ยมั่นมันทั้งหมดเลยนะใส่มันก็เฮาก็เอ็ดอมโพเลยนกโพนกหั่นน่ะ มาเอ้ย คอนวันพารุยเพิ่นลองใหม่ ลองชอบ ทดสอบลองเบิ่งคนเดาลองมึงดู เมากับตายชอบบางที ปัน เนาะ กระทันมือได้มีห้อยรถได้เขามีมือบ่ล่ะมือแล้วโอ้ยมาสมัครเด้ เล่นอีกแล้วบ่นี่เจ้ ตายโอ้ โอ้ลองใหม่เลย มันคืนเต็ด เอ้ยเป็นนี่ผู้ใหญ่เป็นนี่ว่าคนวันเพิ่น ลักอาชีพสมุนไพรพี่น้องเอ้ยนกนี่ข้าวหอมตึงโลข้าวหอมตึงโลโอ้ยมันได้รู้บุจุกก่อนเนี่ยมันเข็มมันนั่นน่ะแต่ยได้เล้งก่อนนี่แต่มันมีเป็นแต่เล้งหารักโลดอยู่แบบเด้อ อยู่บักก๊กเคยโมยนี่เอาเริ่มได้ลูก เนี่ยเอาก็จ่อไข่แล้ว ยาวทางหาย น่าเริ่มจ่อไข่แล้วตัวนี้ ตีนไผ่ผักไผ่อยู่บนดินข้าวทางหายโอ้ยอยู่ดินเนาะอยู่ดินผักไผ่คนดินมันจะขึ้นไปดินเตอร์เลยไผ่อยู่ดินพบของอยู่ นี่แกงเฮากับบ้องชอบบนพักแล้วไปที่เรียบร้อยวันนี้เพิ่นจะมาปรุงเคิงให้อยู่กินแกงนะพี่น้องเพิ่นเอาแกงลองเบิ่ง แกงได้ชดน้ เพิ่นมักชดน้ำเพิ่นเอา ำโอ้กินมันละพันเสียวเพียมเบิดแล้วบ่เสียวแล้วบ่ซื้อมา เชื่อบัตรตัดมันเห็นตัดเอาใส่กอง นี่พี่น้องแกงกาซุกเป็นที่เรียบร้อยนะพดกำลังดีเลย การดีอยู่เฮ้ย ตัวรถตัวเล็ดตัวเด เห็นอยู่บ่ นี่พี่น้องแกงนกกาซุกเป็นที่เรียบร้อยนะมีแกงนกโล้นๆนะมีได้นี่ข้าวหอมๆพี่น้อง ทุกคนเลย มาหินข้าววันนี้ ข้าวนำกันนั่งย่อได้เลยเป๊ะการทหารใช่ไหม ให้เห็นมันได้ ถ้าไปเชื่อหมูมีทุกเดียวน้อยน้องเบอร์เราไปเชื่อหมูกันเอาไปชื่อกระมันบัดมาเลยว่ามาเลยบัด พักเนาะ ได้งูเรื่องมั้งเลย เนี่ยจมูกโคจมูกนะ อะไรเราทุกทุกเรื่องขอทุกเนาะ ยันมียานำนะอยู่กี่อะไรนี่นะน้อยอยู่นะเอาอยู่ จริงๆขึ้นมานก
อยู่กับไม้พวกบิดมา2ตัวนี่กูเป็นการเลย มาหน้าโหยทำไม ท่านโหยแล้วมาให้2-3 มื้อขึ้นมาเลยไม่ขี้ปลานั่นนี่นะนกมักนกเบาเลย น้อยน้อยนั่น ปลามัก ดูจากข้ามเนี่ยมันทานดี อยู่ยิงในมือเขานี่ยิงลูกของที่ชื่อ ทงยัย เลยเข้าใจ ลูกขึ้นไหมพดมันต้นยังไม่พดมียาชุบป่ะ โอ้มัดยาโลด เอาที่ยางของอยู่หยุดคือชั่วโมงโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าหมู่บ้านนี้ อิ่มมาจ้ะไม่ครับผมนะกินแจ่วอิ่มจ้ะ เอาก็มาให้ท่านมือขาเฮาทั้งเลิกก็ไม่ได้ขาเฮามาขึ้นนิ่งเลยกับป่มหมดว่าแต่เมื่อไม่ได้หดเจ้าเลยป่มมาเลย ยังดีที่มันมีรับกอบคนคนตัวทำแต่ละ หมดงานก็เลยแล้วก็เจริญเนอร์ไปเลยเมื่อเดียวก็มันเอาอยู่ในรถแล้วฝนตกเจอกระจกมันตา เอ้ยนี่ห้องข้าไปเลยแถวนี้อะไรยีหิ่งปิดปิดอะไรมันคักเนาะ เดี๋ยวจะไปวันนี้มันไปฮัดแล้วนะ ฮัดแล้วนะเช็ดดูดิ เต็งวัดเติม เด้อยาจับหลังเด้อ ตายแล้วบัดนี้ ย่างมาเลย ตายแล้วบัดนี้ เก็บคืนนี่ก็ ป้าบิที่บัดถืออยู่คนกุมอยู่หาที่ตกมัน ถ้าจะไปสุดทุก เช้าจะตายหน้าปืนคำชนเบาเตะแล้วมีแต่เมฆนกให้เรากูวางไม้นะเลี้ยวไป ปัก เบิ่งเยอะตัวเดียวนึงลูกเฮาเนาะ ตกกระหาวตกงึดมันอยู่ได้ ไก่ตาย มันอิ่มแล้วไปอ่ะ พาขึ้นโคกเลยก็บ้านนี่แม่นเปล่า หมดละ ขึ้นโคกเลยจ้ะ โหดโป๊ก แล้วก็ โป๊กตัวเฮาต้องบิดพูดแต่คืนนะ โคกกันก็ คืนพูดต่ำๆมึงเอาลง ไก่ฮัก แล้วจริงว่า ได้ชื่อฮักอ่ะ มันเฮามา ฮักแล้ว ดูยิง ได้อยู่เอาโหลดวันนี้ก็หาชื่อได้มาถูกฮักแล้วยิงมือเช้าอีกนะฮักผม คืนเขาพูดเลยทำนี้ทำมานี่ละ ไปไม่พอนี่แล้ว ยิงชูมาใช่เด็กกุ้งไข่ยิงละยิงชูเป็ดเลยขึ้นไปหอดฝุ่นอะไรทำเพยนี่กระปุกไห่เนี่ยอันนี้ยิงชูยิ้ว บอลแต่งนังนี่กะหาถึงชั้นลูกพิษริ้วเฮาซ้ำบอลพาดังก็กระเพื่อนี่แหละลูกพิษริ้วเฮา นี่คือเดินฮันนะ ตัวพวกติขึ้นนี่ดิงานทีเนาะบอลเปรย์ ขึ้นให้เดียวลงมาเนาะเยอะมันก็ว่าห้าไว้ก็เออบ อลฝนตกฝนมีตกติกี่ยู่อยู่เนาะ เดี๋ยวเลย จากมาแห้งมาเอ้าถึงเอา เล่นยะเลยนกเบา ไปหายิงไปยิงเลยรักคือเพื่อน ม
ได้ปืนกล้องคือเขาช่วงตู้มาแล้วอื่น ยิงลูกไม้น่ะ มากับมือหยกยากัน เอาปืนมาเทื่อนะมันยิงชับนั่น มันมาสูงนี่สิน้องหมดรถเปล่าแถวนั้น หมดเลยแหละ ดูพี่ได้กลับมาเลยหลังนึงไงกลับพี่หลังนึง นั่งนี่ ที่ไปหมดไปหมด หน้าผู้พี่ก้านนึงตัวหาผู้เข้าติมันมาได้เลยบ่อยู่ไปอยู่ โอ้ยหายิงก็ตอนแรก นี่ นี่ เล เลย ยบัดนี้ พักอะไรได้หายิงก็ตอนแรกนี่นะครับนี่นะให้น้อยๆยิงเฉยๆนั้นละ คักตัวมีมันนอนเลยคักตัว หมอชาติลูกไม่ได้ เขากำลังถอนเลย หมอชาไม่ได้ไม่ได้ยาเน้นก็ไว้ดีไม่เน้นดูแล้วก็ดีปุ๊บ กำลังจะดีงอยมั้งลูกยังไม่ ตา ได้ ยว่า คื ป น ลา เลย นะปลาไม่ตายไปเถอะ ไม่ขาย ตัวตาจะยังอ้าวต้มมือทำไม แล้วกินนกไปเทกินยิงมด ไปยิงก็ยิงแต่นักเป้ากินยิงก็ดำ เพราะว่าแกงเลยกินบ่หมดกินข้าวยากินลาบัดนี้กินลาเพราะว่ามันหมดนะแกงนก2ตัวที่คนกินบ่หมด กินลาก็แซ่บอยู่แล้ว บ่มีน้ำอ้อยหน้ามาเต็มครับคนนึง เอาไหมสักบิดหนึ่งมาตนาไปซื้อแล้วเราไปนะ บ้าขับรถ ถ้าเอาชอบด้วยเอาไปปั่นไม่วันคือนี่ จังน้อยสิก่อนหมอนี่ พี่น้อยจะมาขำล่ะ ทำกับมือฮอดอยู่เด้อนี่นะ นี่พี่น้องเคิงเฮาหาได้มั้งกะ เนี่ยทำมือ มีกระแตหนูก็ฮ้อปลานะพี่น้องมาชุดนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่บ่าวคนบ้านเพิ่นกำลังปั่นกันแบ่งกันมากินนะอยู่บ้านชวนอยู่ซ่าน ตัด พี่น้องหลังจากกินข้าวกินน้ำยาพักผ่อนนิดนึงวันนี้ก็ค่อยกะทางทีมงานก็เก็บเพื่อนเก็บของ เพราะว่าเป็นนี้วันนี้เป็นมื้อจำทายมื้อบ้านเลยพี่น้องกะชนะเกมนี้กะค่อยกะจะได้ขอจบลงเพลงเท่านี้แล้วนะขอขอบใจทุกคนทุกท่านที่ติดตามรับชมฝากกดไลค์กดแชร์ให้นำด้วยพี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปตอนต่อไปถ้าคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี ตาย